มวยปั้มมันปั้มกันจริงไม่จริงมันก็เป็นสคริปต์มันก็จะมีบทมันคือโชว์มันคือโชว์มันเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์สปอร์ตคือเมืองนอกมันถึงก็ตายเลยนะแล้วก็มีช่วงหนึ่งมันจะเขียนเลยว่า don't try this at home เขาจะเอาตรงซอกตรงซอกเนี่ยหายใจสบาย3 วันยังไม่ตายเลย เป็นตัวส่งอาวุธเป็นตัวบอกคิว เป็นตัวไอ้กรรมการเนี่ยแสบก็ดูกล้ามเบลเฮิมอย่างเงี้ยมันบีบหัวเราก็บุบแล้วแต่เสียงได้อารมณ์ได้เสียงมากำลังจะตายอย่างเงี้ยโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะที่ปลวกชอบมากเลยโต๊ะโจ๊กนะติงจะพูดเลยเพราะว่าโต๊ะฝรั่งโต๊ะบ้านเราเนี่ยไม้สักฟาดตุ้มลงไปตายไม้สักไม่พังหลังพังฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าเรื่องมวยปั้มในยุคหนึ่งที่แบบว่ามันเคยพีคมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้ณติงเป็นที่รู้จักด้วยอย่างผมพูดอย่างนี้ได้ไหมมวยปั้มได้ใช่ไหมทุกวันนี้ก็เพราะว่าแล้วเดี๋ยวนี้ครับณติงมวยปั้มมันยังผมเชื่อว่ามันยังฮิตเหมือนเดิมไหมมันก็ยังฮิตอยู่ครับยังมีคนดูอยู่คืออย่างนี้คนที่คือจะชื่นใจทุกครั้งที่เวลาเขามาทักนะแล้วเขาก็บอกว่าเขาโตมากับณติงนะอะไรอย่างเงี้ยผมคนนึงเขาก็ถ่ายรูปทักอะไรประมาณนึงแล้วก็ที่ฮิตเพราะว่ามันยังมีที่ช่องทีบอร์ดแบนด์เนี่ยเขาเอามาฉายทำอยู่5-6 ปีนะถ่ายทอดสดเนี่ยถ่ายทอดสดทุกเช้าวันอังคารกับเช้าวันเสาร์ซึ่งก็ยังเอามวยปั้มของ WWE นี่แหละ WWE ใช่ไหมใช่ตอนนี้มันคือ WWE ใช่ F เนี่ยไม่ได้มันโดนฟ้องแพ้คดีคือถ้ายุคผมโตมา WWF เราจะโตมากับ WWF แล้วถ้าผมจำไม่ผิดผมได้ยินเสียงณติงครั้งแรกก็ WWF ใช่ครับใช่ไหมครับใช่แล้วก็เขาไปซ้ำกับไอ้คำ wording ของ WWF เนี่ยไปซ้ำกับองค์กรพิทักษ์สัตว์โลกไอ้ที่เป็นรูปหมีแพนด้าแล้วก็เขาฟ้องแล้วก็แพ้ก็เลยใช้ไม่ได้ก็เลยมาใช้ WWE แทนซึ่งก็คืออันเดียวกันหมดทุกอย่างเหมือนหมดเป็นเจ้าของเดียวกันเป็นอะไรหมดแต่ทุกวันนี้ก็คือจะฉายอยู่แค่ตามช่องไม่มีแล้วครับเพราะว่าเขาหมดลิขสิทธิ์ไปเมื่อเดือนกรกฎาคมวันที่30ที่ผ่านมาวันสุดท้ายใช่ครับแล้วWWE เนี่ยเขาไปขายให้กับ Netflix เขาก็จะเอามาแพร่ภาพในเมืองไทยต้นปีหน้าครับแสดงว่าตอนนี้ก็คือจะยังไม่มีในเมืองไทยไม่มีแต่เดี๋ยวเราจะได้ดูต้นปีหน้าซึ่งณติงไม่แน่ ไม่อันนี้ไม่แน่คือไม่แน่ว่าเขาจะเอาณติงภาคหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยณติงภาคมากี่ปีอะมวยปล้ำเริ่มมาตั้งแต่ปีไหนจำได้ไหมโอ้โหปี3กว่ามั้ง2530น่าจะ30อะไรเงี้ยก็คือยุคของ WWF เลยแล้วก่อนหน้านั้นตัวณติงทำอะไรอะครับสอนหนังสือสอนสาธิตจุฬาสอนที่เหรอเป็นคุณครูครับจนเกษียณนะสอนจนเกษียณเนี่ยสอนตั้งแต่ปี2520หมายถึงก็คือสอนวิชาพระใช่ครับเรียนจบมาก็เขาก็เรียกไปอยู่ที่สาธิตจุฬาเลยครับแล้วก็สอนไปจนปีตั้งแต่2520จนปี2559เกษียณแสดงว่าตอนช่วงที่ณติงภาคมวยปล้ำเนี่ยก็เป็นครูไปด้วยครับแล้วก็ภาคมวยปล้ำไปด้วยครับแล้วไปภาคได้ยังไงครับครั้งแรกทำไมเขาถึงชวนณติงไปภาคมวยปล้ำยังตอนแรกไม่ได้ภาคมวยปล้ำตอนแรกไปภาคกีฬาแห่งชาติกีฬาเขตครับของช่อง7เขาถ่ายทอดสดแล้วคุณแดงสุรางเปรมปรีเขาเชิญไปครับเขาเป็นศิษย์เก่าครุศาสตร์ณติงจบครุศาสตร์จุฬาเขาก็เชิญไปก็เราก็ไปภาคก็ติดลมมาจนทุกวันนี้แล้วไอ้ตอนที่เขาตอนแรกไปภาคกีฬาแห่งชาติใช่ไหมครับภาควอลเลย์ภาคมวยภาคกรีฑาภาคฟุตบอลก็คือภาคกีฬาทุกประเภทครับแล้วแต่ว่าใครอยากจะชวนเราไปภาคอะไรก็ภาคช่อง7มาสัก3-4 ปี 4-5 ปีนะครับภาคอยู่ช่อง7จนกระทั่งเขา
มีคุณจักรพันธ์ยมจินดาเข้าไป ครับ มียอย่งเข้าไปเราก็ต้องย้ายเราก็ย้ายเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับ เราย้ายไปช่อง3 อือหือ เพราะว่างานเราก็ไม่ค่อยได้มีอะไรเพราะกลางวันเราสอนหนังสือ ครับ พอย้ายไปช่อง3ปั๊บเนี่ยไปภาคมวยโลก ตอนแรกไปมวยโลกก่อนด้วย ใช่ไปภาค อ่าฮะ มวยโลก ไม้ไทสันพวกซูก้าเลเลียวนาโทมัสเฮิร์น เวลาถ่ายทอดสดอย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่ครับ อ่า ถ่ายทอดสดอย่างเดียวเลย ครับ ทุกเช้าวันเสาร์ อ่า เช้าวันเสาร์ อ่า แล้วช่อง3ก็จะมีบ่อยมากมวยโลกเนี่ยเราก็ไปภาคตอนนั้นเราเป็นสอนหนังสืออะเราก็ไม่ได้คิดว่า คือเราอะมีงานประจำอยู่แล้ว ใช่เราก็ อ่า สอนหนังสือไปปกติ ครับ เพียงแต่ว่าช่อง3พี่นิมาก็ชวนไปภาคมวยเราก็ไปภาคมวย อ้าวแล้วแต่หมายถึงว่าตอนช่วงนั้นคือนัตติงก็จะพากกีฬาทุกชนิด ก็ภาคเยอะอะครับภาค และ ทุกชนิด แล้วมันมาเริ่มเข้าสู่ ผมใช้คำว่าความเป็นนักพากย์ของวงการมวยปล้ำที่ทุกคนรู้จักได้ยังไงนะติง คือหนีมาเรื่อยถอยมาเรื่อยเราไม่แข่งกับใคร พอจังหวะว่าช่อง3เขาให้มวยปล้ำมาชุดหนึ่ง คือตอนนั้นเราช่อง3เนี่ยเขาจะพยายามป้อนงานน่ะป้อนตั้งแต่มวยโลกให้เราจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามเอาสเก็ตโรลเลอร์สเก็ต ครับ เราก็พากทางช่อง3ถามอะไรเราก็ยินดีที่จะไปพาก ครับ พอภาคบาสเสร็จปั๊บคุณอัมพรมารินนท์ ครับ เขาซื้อมวยปล้ำมาชุดหนึ่งช่อง3พี่นิมะแกถามว่าพี่นิมะราชิดดีที่เขาถามว่าเอ๊ะสุวัสดิ์คุณภาคได้ป่ะมวยปล้ำอ๋อชอบดูครับ แต่ไม่รู้ภาคได้ป่ะก็เอามาเขาไปเป็นมวยปล้ำคุณอัมพรซื้อมาเป็นมวยปล้ำผู้หญิงโอ้ยิ่งสนุกเลย ของญี่ปุ่นหรือของอเมริกา ของอเมริกา ของอเมริกา ญี่ปุ่นเราก็ดูพี่สุวพรภาคช่อง ครับ แล้วก็เป็นดับเบิลยูก็ไปภาคเราก็ภาคได้อะเพราะเราดูประจำอะ ครับ แล้ว acting เราได้อยู่แล้วเรื่องลีลาการภาคเราก็มีประสบการณ์ภาคกีฬาอื่นมาพอสมควร ครับ ก็ภาคอยู่เขาซื้อมา26ตอนก็ภาคจน3เดือนหมดพอหมดชุดเขาเราก็ไม่ได้ภาค แต่ไปเข้าตาพี่สุวพรทั้งที่แกก็อยู่ช่องแกก็ย้ายแกก็ภาคอเมริกันฟุตบอลช่อง3นะอะไรอย่างเงี้ยคือแกไม่มีสังกัด ครับ แกโทรศัพท์มาเฮ้ยสุวัสดิ์โอ้โหพี่สุวพรโทรหาดีใจตายชวนไปกินข้าวกับคุณอะไรเจ้าของ BC เทโลคุณไบอัน ครับ ไปกินข้าวแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนเนี้ยแทนผมได้เราบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นเราก็ว่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมมีมวยปล้ำชุดหนึ่งนะเป็นค่ายหนึ่งวิดีโอเทปชื่อวิดีโอเวิร์อยู่ตรงวงเวียนใหญ่ เขาจะมีมวยปล้ำให้เป็นค่ายเวิร์คลาสมันไม่ซ้ำกับ WWF หรอก ครับ นัตติงก็บอกอ๋อดีสิครับมันก็เป็นรายได้ของเราอ่ะเราก็ไปภาคทำ ไป ไม ภาคใส่ม้วนวิดีโอถูกไหม ใช่ครับ ครับ ทำไมเราต้องไปภาคอ่ะเพราะอะไรหนึ่งเราเป็นรายได้ทำไมพี่สุวพรให้ภาคเพราะพี่สุวพรเขาก็มีมารยาทที่จะไม่ไปคือเขาเข้าภาควิดีโอสแควร์อยู่แล้ว คือไม่ข้ามค่ายว่างั้นเถอะ ใช่ไม่งั้นมันจะเป็นเสียงตลาดอ่ะ ครับ เป็นเหมือนมารยาทในการทำงานด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการที่ทำให้เสียงตัวเองไม่ช้ำ ใช่เราก็ไปภาคโอ้แฮปปี้มากไปภาคเสร็จปั๊บวิดีโอเจ๊ง ฮะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราเสียงสู้พี่สุวพรไม่ได้ แต่ไอ้วิดีโอเวิร์เนี่ยเขาคุยกับครอบครัวเขาแล้ว ครับ ตอนนั้นคอมพิวเตอร์เข้ามาในเมืองไทยเขาเรียกว่าเป็นทีวีแล้วก็พิมพ์ในทีวี ครับ เขาไปขายอย่างนั้นดีกว่าเขาก็ไปเปิดเป็นบริษัท Apple ขายคอม คอม ไป พิวเตอร์ ใช่ ก็เลยปิดตัวค่ายวิดีโอ ปิดตัวเลยเราก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ของเราไป ครับ เพราะเราไม่ได้ไปยี่หล่าเรื่องไปคิดอะไรมาก เพราะว่าเรามีอาชีพหลักคือเป็น ครูสอนหนั เป็น งสือ ครูเป็นพนักงานเป็นข้าราชการสอนเป็นข้าราชการเลยนะครับ นะฮะไปข้าราชการสอนแล้วก็สอนหนังสือที่โรงเรียนสาธิตแล้วก็มีความสุขสอนเด็กนักเรียนสอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีสอนนิสิตด้วยของคณะครุศาสตร์แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก วันหนึ่งพี่สุวพรมาอีกเฮ้ยสุวัสดิ์คุณมาภาคคู่กับผมดิเฮ้ยเราได้ภาคกับ ไอดอล ใช่คนที่เราชื่นชอบ
เราก็มีความรู้สึกโอ้โหไปภาคกับพี่สุพรไปภาควิดีโอ แต่ไม่ใช่วิดีโอสแควร์เพราะว่าเป็นบริษัทวิดีโอ ITV ครับ ไม่ใช่ช่องทีวีนะ อ๋อไม่ใช่ช่อง ITV ไม่ใช่ ที่เรา ไม่ใช่ เคยรู้จักไม่ใช่ เป็นวิดีโอ ITV เหตุผลคือพี่สุวพรแล้วก็เจ้าของวิดีโอ ITV เนี่ย ครับ เขาสนิทกันมากเลยเขาเคยทำงานกับในวิดีโอสแควร์ด้วยกัน ครับ เสร็จแล้วเขาแยกตัวไปทำวิดีโอสแควร์โดยมีพี่สุวพรไปด้วย ไปแยกตัวไปทำวิดีโอ ITV ใช่ อ่า แล้วอยู่ตึกเดียวกัน แต่คนละห้อง วิดีโอสแควร์อยู่หัวห้อง1ห้อง2 ครับ ITV อยู่ห้อง5ห้อง7ไอห้อง5ห้อง6ห้อง6ห้อง7หัวเนี่ยเป็นวิดีโอสแควร์อันเดิม แต่ท้ายเนี่ยเป็น ก็วิดีโอ ITV ใช่ อ่า เช้าทั้งสองค่ายจะเดินออกมายืนด่ากันก่อน ทุกเช้าต้องมายืนด่ากัน เจ้าของกับเจ้าของก็ด่ากัน พี่สุวพรเขาก็บอกว่าให้สุวัสดิ์คุณมาพากกับผมนะก็ไปพาก ก็คือภาคมวยปั้มเนี่ยเหรอครับ ใช่ครับ อ่า ค่ายเดียวกันเลย WWF เนี่ย อ๋อ เสร็จแล้วทำกับพี่สุวพรอยู่พักหนึ่งจนพี่สุวพรก็เฮ้ยถูกผมงานเยอะ แกก็มีงานเยอะมาก แกก็ทั้งเป็นภาคกอล์ฟภาคอเมริกันฟุตบอลภาคเทนนิสภาคอะไรของแกเลยนะเราก็โอเคเราก็ภาคไปจน ITV วิดีโอ ITV เลิกเพราะว่าแพ้ลิขสิทธิ์ ครับ เราก็หยุดไปก็หยุดภาคไป หยุดภาคแล้วก็วิดีโอสแควร์แล้วก็คงไม่ได้ไปแตะเขาก็ไปเอาคนอื่นมาภาค แล้วตอนนั้นที่ตัวนาติงเองเริ่มได้ไปภาคมวยปั้มกับตอนที่ทำวิดีโอ ITV กับพี่สุวพรนะครับคนเริ่มรู้จักนาติงหรือยังครับ ไม่รู้จักครับ ก็รู้จักก็ชื่อสุวัสดิ์กลิ่นเกสรเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีอะไรก็เป็นเหมือนกับเป็นลูกศิษย์พี่สุวพรมาพึ่งพงศ์ ครับ ก็จะประมาณนั้น ก็ ก็อาจจะรู้จักเหตุผลเพราะว่าสวัสดีครับผมสุวัสดิ์กลิ่นเกสรขอบคุณพี่สุวพรแล้วก็จะพูดถึงตลอดเวลา ครับ เราก็จะแนะนำตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่สุวพรด้วยอะไรประมาณนั้น ครับ เสร็จแล้วหยุดไปประมาณสัก2 ปี3 ปีนะ2-3 ปี โดยที่เราก็ไม่ได้เช่าวิดีโอดูเลย ฮะ ไม่ได้เช่าวิดีโอดูเลยทางวิดีโอสแควร์เขาไม่มีพี่สุวพรแต่เขามีลิขสิทธิ์อยู่ ครับ ลิขสิทธิ์เขาอยู่ประมาณลิขสิทธิ์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันประมาณ4 ปี 4 ปีน่าจะ4 ปี 5 ปีแล้วแต่เขาตกลงนะฮะ ครับ เป็นลิขสิทธิ์ที่เขาต้องไปซื้อมาจากน่าจะเป็นสิงคโปร์ปรากฏว่าเขาก็เอาคนอื่นพากย์แทนพี่สุวพร ครับ คนที่พากย์เนี่ยเขาเป็นแฟนมวยปล้ำเขาเป็นแฟนมวยปล้ำแต่เขาอาจจะพากย์สู้เสียงคือเขาพากย์ดีนะณติงเคยไปฟังอยู่เหมือนกัน ครับ แต่ว่ามันก็จะลีลาสู้พี่สุวพรเดิมไม่ได้ ครับ แต่วิดีโอสแควร์เขาเลือกไม่ได้เพราะพี่สุวพรไม่ไปพากย์กับเขา ก็จบไปจนเขาก็พากย์ไปเรื่อยๆวิดีโอสแควร์เขาก็ต้องผลิตรายการเขาไปเนื่องจากว่าเขาซื้อมาแล้วอ่ะแล้วเขามีหน้าที่ขายเพื่อจะส่งแต่ก่อนมันเป็นศูนย์วิดีโอ ครับ ที่เราจะไปเช่ากัน ครับ เขาก็ผลิตไปตามนั้นแหละจนวันหนึ่งณติงสอนหนังสือเสร็จก็กำลังจะขึ้นรถกลับบ้านก็จะมีอาจารย์ที่โรงเรียนสาธิตมาถึงบอกพี่มีวิดีโอสแควร์เขาประกาศรับสมัครนักพากย์มวยปล้ำพี่สนใจไหมผมอยากให้พี่ไปพากย์ยังเลยอ่ะ ครับทำไมอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันณติงก็เลยหาเบอร์เขาบอกเนี่ยเบอร์ก็อยู่ไปเช่าวิดีโอที่วิดีโอร้านวิดีโอเจริญเมือง ครับ ก็ไปเช่ามาปั๊บก็มันก็บอกเลย216 แต่ก่อนมันมีเลขแค่นี้มันไม่มี02นะโหจำเบอร์ได้ด้วยโอ้โหนะติงภาคเป็นพูดเป็นพันครั้งอ่ะ0122182675อะไรเนี่ย9922เนี่ยปรากฏว่าโทรไปปั๊บเฮียมาโนดรับฮัลโหลอยากจะขอเรียนสายคุณมาโนดครับผมเนี่ยครับมาโนดเอาเหรอผมชื่อสุวัสดิ์กลิ่นเกสรฮะจริงว่าคุณสุวัสดิ์ผมหาเบอร์คุณอยู่ครับ
เลยได้ไอ้เบอร์ไม่มีหรอกตอนนั้นมันไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีอะไร ครับ เบอร์นัดติงก็คือเบอร์โรงเรียนสาธิตจุฬานั่นแหละ ก็โทรไปก็เลยไปนัดเจอไปคุยกันเขาก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยหาเบอร์ตั้งนานอย่างงู้นอย่างนี้ พอดีคนที่ภาคอยู่เนี่ยชื่อคุณสุภเลิกยุตทัศน์ ครับ เขาอยู่แม่ฮ่องสอนช่วงนั้นน้ำท่วม ครับ น้ำท่วมแม่ฮ่องสอนเขามาไม่ได้วิดีโอมันต้องออกเขาก็ต้องหาคนนัตติงก็เลยได้ไปภาคที่วิดีโอสแควร์เขาประกาศหาในวิดีโอด้วยนะครับนั่นแหละนัตติงก็เลยได้ไปภาคนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่วิดีโอสแควร์พอภาคปั๊บเฮียมาโนดแบบโอ้โหชอบมากเลยเสียงมีเสน่ห์อย่างงู้นอย่างนี้ชอบคนมาถึงเนี่ยถามอยู่เลยเนี่ยคนภาคคนใหม่ยังไงตอนแรกก็ไปภาคมวยปล้ำญี่ปุ่นเพราะวิดีโอสแควร์เขาเจ้าพ่อมวยปล้ำเขามีมวยปล้ำญี่ปุ่นมวยปล้ำอเมริกามวยปล้ำค่ายนู้นค่ายนี้เต็มไปหมดเลยครับนัตติงก็พากันโอ้โหเมามันมากเลยคือกลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรละ ส่งลูกส่งเมียเสร็จก็ไปภาคเพราะตอนนั้นอยู่แถวสะพานควายเราก็เดินมาภาคเพราะว่าวิดีโอสแควร์ก็อยู่ข้างๆธนาคารออมสินครับสะพานควายแล้วก็ไปภาควิดีโอสแควร์จนคนสนใจคนชอบเขาก็ถามคนภาคชื่ออะไรคราวนี้มันประเด็นตรงที่ว่าเราจะบอกว่าชื่อสุวัสดิ์กลิ่นเกษรไม่ได้แล้วเพราะว่าโรงเรียนสาธิตเนี่ยเราไม่รู้นี่เราไม่รู้ว่าอาจารย์ใหญ่ชอบไม่ชอบโดยมารยาทไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือชอบเรากับการไปทำงานแบบนี้หรือเปล่าคือจริงๆเราไม่ได้ทำงานในเวลาครับย้ำตรงนี้เลยอาจารย์บอกคือเราไม่ได้ทำงานในเวลาแต่อาจารย์ดันทะลึ่งเช่าวิดีโอมาดูในเวลานึกออกไหมฮะแต่ก่อนมันจะอัดเทปเราอัดกลางคืนตั้งแต่1 ทุ่มยัน5 ทุ่มเที่ยงคืนเราทำอย่างนี้มาโดยตลอดแต่แกเนี่ยเวลาไปดูในเวลาแกก็จะบอกว่าไอ้สุวัสดิ์คุณไปภาคได้ไงเนี่ยในเวลาเราก็ไม่รู้ว่ายังไงใช่ไหมอาจารย์เราจะบอกอย่างนั้นก็ไม่ได้ว่าเราก็อาจารย์เหมือนกันเราก็โอเคเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าพอคนติดมากๆเขาก็จะเขียนจดหมายมาถามว่าไอ้นักมวยปล้ำคนนี้เจอกับคนนี้ใครชนะอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กๆส่วนใหญ่เขาจะดูอย่างนั้นใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยทำไงแล้วก็จะถามต่อว่าไอ้คนภาคมวยปล้ำชื่ออะไรภาคมันเหลือเกินแต่ตอนนั้นเราก็เป็นคนสนุกสนานนะเราก็ภาคมันเหลือเกินเราจะบอกว่าชื่อสุวัสดิ์กลิ่นเกษรเดี๋ยวอาจารย์จะเรียกพบอีกเราก็เลยบอกว่าเอาชื่อสติงเพราะตอนนั้นมันมีนักมวยปล้ำอีกค่ายหนึ่งชื่อสติงทาหน้าโหจำได้ที่ทาหน้าแบบหน้าสลิมผมนึกออกหน้าหลากสีหน้าหลากสีแล้วเราก็ทำไมเราต้องชื่อสติงเพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆชื่อสติงเนี่ยมันง่ายแล้วสติงไม่ใช่คนเลวสติงเป็นฝ่ายธรรมะเราก็บอกว่าอย่างนี้แต่พอภาคไปแล้วเขาบอกว่าแม่สติงมันก็เอาให้มันดีกว่านี้หน่อยว่าสติงไม่เอาเดี๋ยวมันจะไปซ้ำนู่นซ้ำนี่เราก็บอกว่างั้นชื่อติงก็ไม่ดีติงเดียวเดี๋ยวมันจะเป็นติงลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยน้าต่อยกำลังดังอยู่น้าต่อยแซมเบ้น้าต่อยกำลังดังชื่อน้าติงชื่อน้าติงก็แล้วกันเราก็ชื่อน้าติงไปก็ติดลมวงการการ์ตูนมีน้าต่อยวงการมวยปั้มก็เลยมีน้าติงเกิดขึ้นแล้วน้าติงเนี่ยชื่อติงสมัยก่อนมันไม่มีใครชื่อมันเป็นเอกลักษณ์เพราะว่ามันเป็นชื่อที่น้าติงว่ามันเป็นชื่อที่เหยมากนึกออกไหมฮะชื่อไอ้ติงไม่มีไงชื่อนัดต่อยแต่ก่อนคนไทยก็มีต่อยมีติ๋มมีอะไรก็มีอะไรก็ว่าไปแต่ชื่อติงเนี่ยมันจะเป็นคนจีนเปล่าวะติงอะไรคือเราก็เป็นนัดติงก็แล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะติดตลาดอะไรเอาเรียกง่ายๆก็เรียกนัดติงไปนั่นแหละที่มาของชื่อนัดติงแล้วก็โอ้โหคนก็จะยิ่งตอบคำถามยิ่งจดหมายมาเยอะแล้วมวยปล้ำมันก็เลยบูมขึ้นมาจนภาควิดีโอสแควร์เนี่ยโอ้โหจากวิดีโอมันม้วนนะเป็นซีดีครับซีดีก็ยังมีอีกค่ายหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าพอติดลมเราก็ภาคไปแล้วมวยปั้มบ้านเรามันผมใช้คำว่าตอนที่มันเริ่มมีวิดีโอเข้ามาฉายมีคนดูเยอะแล้วมันมีมวยปั้มอะไรบ้างครับณติงยุคนั้น
มวยปั้มญี่ปุ่น มีมวยปั้มญี่ปุ่น NWA NWA ใช่ไหม ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนเป็น WCW แล้ว WCW เป็นของอเมริกาปะ อเมริกาครับก็ NWA นั่นแหละเป็นสมาคมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วย อ๋อ แล้วก็มันเปลี่ยนเป็นWCW ก็เปลี่ยนชื่อปกติเขานั่นแหละ ครับ นะฮะแล้วWWF หรือต่อมาก็เปลี่ยนเป็น WWE นี่แหละมี4ค่ายแล้วก็จะมีค่าย World Class ค่ายอะไรก็อันนั้นก็ยิบย่อยไป อันนั้นก็แล้วแต่วิดีโอสแควร์เขาจะหยิบมา แล้วที่บ้านเราตอนแรกเลยยุคแรกเลยอะครับ NWA NWA ครับ ซึ่งเป็นมวยปั้มของอเมริกา อเมริกา ฮะแล้วฝั่งญี่ปุ่นเหรอนะติง ญี่ปุ่นมันก็จะมี All Japan Pro Wrestling IWGP อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ มันก็จะเอามาแต่ว่ามันมาทีหลังมากๆแล้วก็มันมีมวยปล้ำหญิงญี่ปุ่นไอ้ดัมมัตสึโมโตะพวกอาซุกะชิซุกะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นมวยปล้ำอีกสมาคมหนึ่งญี่ปุ่นก็จะมีหลายสมาคมผมถามณติงได้ไหมครับอย่างตอนที่ณติงเริ่มเข้าไปภาคมวยปั้มเต็มตัวแล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะชื่อณติงอะไรอย่างเงี้ยคนที่ดูมวยปั้มแล้วเขาเขียนจดหมายมาหาณติงอ่ะหรือคนที่เขาชอบมวยปั้มเนี่ยคนส่วนมากชอบอะไรในกีฬามวยปั้มในยุคนั้นณติงเขาชอบอะไรกันเวลาเขาเขียนจดหมายมาพูดตรงๆนะชอบนัตติงใช่ไหมใช่คือชอบการพากย์ใช่ครับใช่เพราะว่าเราพากย์อาจจะเป็นคนเหมือนกับเรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยครับคุยไปเรื่อยๆสบายๆเราก็เป็นคนคุยสนุกสนานเช้าเขาตื่นมาทาง UBC ทาง True Vision เขาก็จะให้รายการนัตติงเนี่ยอยู่เสาร์อาทิตย์เลยอยู่สำหรับเด็กเลยครับแล้วก็ประมาณอะไรอย่างเงี้ยคือเขาส่วนใหญ่เขาจะดูนัตติงแล้วก็พอกีฬาอื่นที่มีนัตติงเขาก็จะดูแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าอย่างนัตติงทำให้กับไทย PBS ถึงปัจจุบันเนี้ยเราก็จะไม่ทิ้งสไตล์การพากย์ของเราคือเราก็จะพากย์สนุกสนานแต่ว่าก็ไม่ได้เลอะเทอะไม่ได้ออกทะเลไปซะจนไม่ได้อยู่ในเกมแต่ว่าสนุกของเราสนุกสนานไม่อะไรให้ดูเพลิดเพลินคือเวลาดูแล้วมันก็ไม่ได้แล้วเราก็ไม่เน้นเรื่องการพนันไม่เน้นเรื่องอะไรเราก็เน้นเรื่องบรรยากาศเรื่องอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งไม่คนอื่นเขาก็พากย์ดีอยู่แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปคือเราก็จะมีสไตล์ของเรา ใช่ ที่เป็นตัวของณติงเองผมแฟนมวยปั้มมากๆนะยุคณติงเพราะว่าที่บ้านผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วพ่อชอบที่บ้านเวลาพ่อไปร้านวิดีโอพ่อผมก็จะเช่ามามีอยู่2อันที่เวลาเช่ามาทีเป็น10ม้วนนะหนังโป๊และหนังโป๊ไม่รู้หนังโป๊ไม่รู้แต่แน่ๆจะมีหนังจีนชุดแต่อาจจะมีหนังจีนชุดพวกเปาบุญจีนมังกรโยกอะไรพวกนี้แหละชอลิ้วเฮียงอะไรเงี้ยไปเช่าทีละเป็น10ม้วนกับอีกชุดหนึ่งที่แกเวลาเช่ามาเป็น10ม้วนก็เนี่ยมวยปั้มเช่ามาแบบแล้วแกก็นั่งดูแล้วแต่ก่อนความบันเทิงบ้านเรามันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้มีอะไรหรอกยุคเด็กๆสิ่งความบันเทิงเดียวคือพอเวลาพ่อดูวิดีโอก็ต้องดูกับพ่อแล้วผมก็จะชอบดูมวยปั้มแล้วก็จะได้ยินเสียงณติงมาตั้งแต่เด็กตอนนั้นเลยครับยุคผมมันคืออะไรยุคแบบฮองโฮแกนอังเดรเดอะไจแอนท์ริกแฟร์เจคเดอะสเน็กโรเบิร์ตใช่แล้วใครนะมาโชแมนป่ะใช่แลนดี้ซาเวจอะไรอย่างเงี้ยมาโชแมนมีทุกอย่างครับยุคนั้นมันคือยุคที่เรารู้สึกว่ามวยปั้มมันสนุกจังเลยครับมันดูเหมือนมันไม่ใช่กีฬาแต่เหมือนเวลาเรากำลังดูอะไรผมเลยอยากถามนะติงอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูมวยปั้มตั้งแต่เด็กนะคนดูน่าจะคิดเหมือนอยากจะรู้เหมือนผมมวยปั้มมันปั้มกันจริงไหมไม่จริงมันก็เป็นสคริปต์มันก็จะมีบทมันคือโชว์มันเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์สปอร์ตคือมันไม่ใช่สปอร์ตแต่ว่ามันเป็นสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์คือกีฬาที่ดูเพื่อผ่อนคลายคือคนอเมริกันเขารู้หมดเขารู้หมดเพราะว่าโอ้ยตอนเด็กความฝันตอนเด็กกูเจ็บอะไรเนี่ย ไม่ใช่เนี่ยทุกคนก็จะบอกอย่างนี้ครับทุกคนก็บอกว่าอยากจะเลิกดูมวยปล้ำเพราะณติงมาบอกว่ากีฬามวยปล้ำเป็นกีฬาไม่จริงแต่มันจะจริงได้ไงในเมื่อนักมวยปล้ำเนี่ยปล้ำจนอายุ60-70ครับขณะที่กีฬาอื่นเนี่ยพอ30มันก็จะเริ่มดาวลงแล้วเริ่มรีไทร์แล้วใช่แต่มวยปล้ำมันอยู่ได้ตลอดแล้วคุณจะเป็นนักมวยปล้ำได้คุณต้องไปเรียนต้องไปศึกษาต้องไปฝึกวิธีการทำยังไงให้เล่นงานคู่ต่อสู้ให้ดูเหมือนจริงจังแต่มันไม่จริงทำยังไงให้โดนเขาเล่นงานแล้วดูเจ็บ
แต่วันจริงมันไม่เจ็บ ทำยังไงให้ร่างกายมันแข็งแรงอันนี้เรื่องของการทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยเป็นเรื่องของปกติแล้วล่ะ คือเราต้องดูแลตัวเองเราต้องขยันหมั่นฝึกซ้อมต้องเวทต้องกินอาหารถูกอะไรเงี้ยแต่การทำยังไงให้เราเล่นงานคู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้มันโอ้โหมันไม่เจ็บอ่ะมันไม่ตายอ่ะนึกออกไหมฮะถ้าเราทำแล้วโอ้โหมันเหมือนคู่ต่อสู้ตายป่านี้นักมวยปล้ำตายกันไปหมดแล้วใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการฝึกซ้อมอยู่ในท่าที่เหมือนรุนแรงแต่ไม่มีการบาดเจ็บมันมีโรงเรียนสอนมวยปล้ำเลยครับทุกประเทศในโลกนี้มันต้องไปฝึกเรียนมวยปล้ำมาแล้วมันเหมือนกับกีฬามวยปล้ำตามโอลิมปิกไหมไม่เหมือนครับเพราะกีฬามวยปล้ำโอลิมปิกคือการปล้ำจริงคือการจับคู่ต่อสู้กดให้หลังแตะพื้นคือการกดให้คู่ต่อสู้กระดุกกระดิกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มวยปล้ำเนี่ยมันจะบิดแขนจะหักคอมันไม่ได้ทำแบบโอ้โหก็ดูกล้ามเบลอเริ่มอย่างเงี้ยมันบีบหัวเราก็บุบแล้วใช่ไหมแต่นี่มันไม่ใช่ครับก็บีบไปแล้วก็จับเหวี่ยงเข้าเชือกแต่มันจะมีทักษะอื่นๆประกอบเช่นทักษะยิมนาสติกทักษะของความอ่อนตัวทักษะของการเวทให้แข็งแรงยกคู่ต่อสู้ขึ้นทุ่มธรรมดาเราจะยกเพื่อนเราจับทุ่มเนี่ยไม่มีทางยกได้หรอกครับถ้ามันไม่กระโดดตามมาด้วยจนมันต้องรู้กันก็ต้องเข้าใจกันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปจับแล้วมันเหวี่ยงกระเด็นไปนู่นกันนี่ไม่มีทางแสดงว่าถ้ามวยปล้ำต่างๆที่เราดูกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเราเห็นนักมวยปล้ำที่เขาเล่นกันผมใช้คำว่าอะไรดีครับน้าติงมันไม่ได้มีความรุนแรงจริงแบบนั้นใช่ครับอย่างผมยกตัวอย่างขออนุญาตถามน้าติงนะอย่างผมชอบมากแต่ก่อนเล่นกับเพื่อนบ่อยมากฟิกเกอร์โฟเล็กล็อกท่าลิกแฟร์ท่าของลิกแฟร์เนี่ยก็จับมันไปหาดูเองนะแต่ถามว่ามันเจ็บไหมมันก็เจ็บแต่ว่าคนทำมันไม่ถึงกดให้ขาคู่ต่อสู้ไอ้ท่านี้ถ้ามันกดจริงๆมันก็ไม่เจ็บมากมันก็จะหักล่ะกระดูกเนี่ยเอาไม่ต้องฟิกเกอร์โฟเอาง่ายๆเลยนะแบ็คแฮมเมอร์ล็อกหักแขนเนี่ยม้วนแขนเข้าไปข้างหลังเนี่ยหักเนี่ยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยยอมแพ้เลยถ้าหักปั๊บเนี่ยยอมเลยแต่ทำไมมันบิดได้เป็นชั่วโมงเพราะมันไม่ได้หักจริงไงฮะแล้วมันจะหมุนหลายรอบด้วยนะพอหมุนแล้วใช่ยังไม่ยอมหมุนฟึบอีกรอบนึงแล้วมันก็สามารถแก้ได้ด้วยตีลังกากลับมาใช่แต่ถ้าในมวยปล้ำจริงหรือในกีฬาต่อสู้จริงๆที่เขาหักแขนเนี่ยใน MMA เนี่ยMixed Martial Arts เนี่ยแค่ทำเนี่ยต้องยอมแล้วนะไม่งั้นแขนหลุดแขนหักเลยเขาจะไม่ยอมเขาเรียกว่าคิมุระท่าของญี่ปุ่นเนี่ยหรือถ้ารัดคอเนี่ยเรียนเนเก็ตโชกเนี่ยถ้าเขารัดเข้าไปอย่างนี้ได้เนี่ยตายถึงต้องแตะพื้นยอมแพ้แต่ถ้าเป็นมวยปล้ำท่านี้คือท่าเบสิกมากที่เราเรียกว่าชินล็อกรีเวิร์สชินล็อกแล้วเวลาเขาล็อกเขาไม่ได้ล็อกเอาแขนตรงนี้ล็อกเขาจะเอาตรงซอกตรงซอกเนี่ยหายใจสบาย3 วันยังไม่ตายเลยจริงๆนะดูคุณดูอย่างเงี้ยไม่ตายหรอกเพราะว่ามันไม่เป็นไรไงนี่ก็คือมวยปล้ำกับกีฬาในชีวิตจริงถ้าเป็น MMA เนี่ยมันไม่ได้แต่มวยปล้ำเนี่ยเวลาต่อยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้กำหมัดชกหน้าอย่างนี้เขาจะใช้แบมือแล้วก็ตบตรงคอเนี่ยตรงไหล่อย่างเงี้ยมันไม่ได้เจ็บไม่ได้ตบถึงขนาดถ้าจะตบหน้าจะใช้ปลายมือตบอย่างเงี้ยถ้าจะโขกเอาหน้าโขกกับพื้นพื้นหรือเขาเรียกอะไรนะเทิร์นบัคเกิลเทิร์นบัคเกิลเนี่ยก็จะเอาโขกแต่เวลาโขกไอ้ตรงเทิร์นบัคเกิลเขาจะมีนวมถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่มีนวมเวลาโขกเนี่ยเขาจะเอาหน้าผากโขกกับไอ้ตรงส่วนที่เป็นพื้นตรงนั้นมันเป็นแข็งเนี่ยเก้าอี้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือโต๊ะเนี่ยเขาจะเอาหน้าโขกคือหน้าไม่โดนเลยไอ้ส่วนที่โดนคือมืออย่างเงี้ยเวลาแล้วติงเนี่ยอันนี้ถ้ามันแข็งเนี่ยปังเข้าไปเนี่ยอย่างดีก็สลบหรือไม่ก็มึนแต่อันนี้มันไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะหรือเอาที่ตีก็ไม่ให้ตีตรงกลางกระโหลกตรงนี้อันตรายถึงชีวิตหรือไม่ก็อาจจะมึนหรือจะ
พิการก็ให้ตีตรงหน้าผากส่วนที่แข็ง ครับ แล้วจะตื่นให้ยืนตีอย่างนี้ก็แหมกระไรอยู่ เขาก็จะตีแล้วก็มันก็เอามือบังไอคนที่จะโดนตีอ่ะมันก็จะเอามือบังเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรแต่เสียงได้อารมณ์ได้เสียงมาแล้วก็กำลังจะตายอย่างเงี้ยคือคุณจะเป็นนักมวยปล้ำได้อ่ะคุณต้องผ่านโรงเรียนมวยปล้ำวิทยานุสรณ์มวยปล้ำวิทยาคมคือเขาจะมีสอนกันอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับคือจบมาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องไปฝึกทำไงฝึกทำร้ายคู่ต่อสู้ให้ดูเหมือนเจ็บแต่ไม่เจ็บฝึกโดนเล่นงานให้ดูเหมือนจะแย่ก็ไม่แย่แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีฝึกการพูดไดอะล็อกการออกมาพูดถ้าพูดไม่ได้มันก็เป็นนักมวยปล้ำใบ้ไปเป็นในคนบ้าไปคือไม่งั้นคุณไม่มีอาชีพนี้ครับคือคุณต้องทำยังไงก็ได้ที่คุณจะประกอบอาชีพแล้วอันนี้ผมถามอีกนิดนึงแล้วในความทรงจำผมอะแล้วเวลาเขาลงมาจากเวทีอะนะติงเอาเก้าอี้ฟาดเอาเก้าอี้ขึ้นไปบนเวทีฟาดกันก็ไม่ฟาดตรงจุดเช่นฟาดหน้าผากอย่างที่ติงว่าเมื่อกี้แต่ว่าเวลาฟาดเนี่ยไอคนที่โดนฟาดจะเอามือรับแล้วเก้าอี้จริงไหมเก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้สั่งทำมาบางหน่อยโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะที่ปลวกชอบมากเลยโต๊ะโจ๊กนะติงจะพูดเลยเพราะว่าโต๊ะฝรั่งโต๊ะบ้านเราเนี่ยไม้สักฟาดตุ้มลงไปอะตายไม้สักไม่พังหลังพังแต่ไอ้โต๊ะฝรั่งเนี่ยฟาดไปหักทุกอันน่ะนะแล้วเก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้เหล็กที่บางแสดงว่าทุกอย่างในรอบเวทีมันเหมือนเป็นพร็อพใช่ก็เหมือนตลกคาเฟ่ที่มันเอาถาดตีอ่ะถาดมันต้องบางอย่าไปพลาดเอาสันถาดตีอย่างนี้ก็แตกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเรียนต้องฝึกซ้อมมาไอ้โต๊ะเนี่ยนะฮะโต๊ะที่โต๊ะผู้บรรยายฟาดทีไรพังทุกทีใช่ครับแต่พังทีไรเดี๋ยวมันก็ประกอบได้เพราะเป็นโต๊ะที่แบบว่าไม่มีตะปูไม่มีน็อตอ่ะมีแต่วางประกอบเป็นเดือยเล็กๆอ่ะวางพอฟาดตุ้มลงไปโต๊ะเนี้ยเวลาตื่นเต้นเล้าใจอย่าไปเท้ามือเท้าพังลงไปเวทีมีบางคู่ที่ปล้ำแล้วเวทีพังโอ้โหเป็นมหากรรมเป็นความยิ่งใหญ่มากว่าบิ๊กโชว์กับบล็อกเลสเนอร์ปล้ำแล้วเวทีถล่มครับไม่เรามันเอาน็อตออกหมดแล้ววางเขาเรียกอะไรวางไดอะล็อกบางทีไม่ได้เอาน็อตออกนะฮะครับคือเดี๋ยวมันไม่พังจริงเขาต้องมีเชือกไอ้ทีมงานต้องเอามีเชือกดึงเอาแล้วพอแสลมแล้วมึงดึงเลยนะดึงกระชากมันถึงจะหลุดอย่างเงี้ยแล้วอย่างเวลาที่เขาเลือดออกกันจริงๆล่ะนะจริงมีครับมีเลือดออกแล้วก็มีเลือดปลอมเลือดปลอมก็มีโอ้โหบ้านเราก็เคยมาปล้ำแล้วมันเอาเลือดปลอมมาอย่างเงี้ยอันนี้เพิ่งรู้แบบหรอร้านขายตลาดเลยเอาซื้อเลือดมาแล้วก็เอามาใส่เกลือหน่อยมันจะได้ยังไม่แข็งอ่ะเสร็จแล้วก็ใส่ถุงมัดไว้ใส่ถุงมัดไว้เสร็จแล้วคนที่ส่งให้คือกรรมการเนี่ยจะเป็นคนส่งให้นะพอตีปั๊บกรรมการมันก็วิ่งเข้าไปดูกรรมการจะต้องเข้าไปดูว่าเป็นไงเป็นยังไงดูอาการนั่นแหละกรรมการก็จะส่งให้แล้วก็จะบีบเลือดใส่ให้เต็มเลยโหออกมานี่โอ้โหน่ากลัวมากสยดสยองแล้วถ้าเราจะดูต่อไปเรื่อยๆเลือดจะแห้ง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ไงเพราะถ้าเกิดคนเรามันเลือดไหลมันจะไหลตลอดเวลาเอาไหลมากขึ้นกว่าเดิมเหตุผลเพราะว่าเหงื่อมันออกหัวใจมันสูบฉีดครับอันนี้หลักเลยแต่อันเนี้ยเลือดแห้งถามว่ามีแตกไหมมีไอกรรมการอีกเหมือนกันก็จะกำหนดเลยนักมวยปล้ำเนี่ยกรรมการจะเอามีดหมอไม่ใช่มีดหมอผีนะมีดผ่าตัดเนี่ยซึ่งมันคมมากใบมีดอ่ะกรรมการก็จะซ่อนไว้เสร็จแล้วพอนี่ลงไปโดนเก้าอี้ตีตุ้มลงไปนอนกรรมการก็จะไปปิดดูก็ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรทำทีเป็นดูเสร็จแล้วก็จะให้นักมวยปล้ำเจ้าของเนี่ยถ้าจะให้มันแตกจริงก็กรีดนิดนึงกรีดตามรอยหยักเนี่ยตามรอยที่เรายักคิ้วตรงนี้มันจะหยักเนี่ยมันก็จะกรีดจิ๊กแล้วก็เลือดมันก็จะออกแล้วก็ผสมกับเลือดปลอมด้วยไอ้อย่างเงี้ยแต่มันก็มีอุบัติเหตุเช่นตอนที่สโตนโคโดนตีแล้วผิดคิวรับเอามือรับไม่ทันซัดเข้าไปตุ้มใช่ไหมเนี่ยแตกเลือดออกอย่างเงี้ยนั้นแตกจริงคือแสดงว่า
แต่ส่วนใหญ่ จริงก็ น้อย มีแต่ส่วนใหญ่น้อยมากที่จะเป็น ใช่ เป็นของจริงอ๋อ น้อย โหนี่ความทรงจำไว้เด็ก เปลี่ยนไปหมดเลย ใช่เขาก็ไม่ชอบนัตติงที่เอามาแฉ เฮ้ยแต่ดีครับนะติงดี แต่ถ้า ดี นัต ดี ติงไม่พูดเนี่ย อ่า คนเอาไปทำกันเนี่ยคนตายเยอะกว่านี้ แล้วก็เด็กมันจะเชื่อนัตติงเนี่ยมากแล้วนัตติงจะบาปเพราะว่านัตติงจะไม่ให้ใครทำ เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าใครทันยุคมวยปล้ำนะติงภาคใส่ม้วนวิดีโออ่ะ จะบอกเลย นะติงจะพูดบ่อยมากในการภาคอ่ะ น้องๆหนูๆอย่าไปทำนะครับ ใช่ใช่ อันนี้เขาได้รับการฝึกฝนนะครับ คือเมืองนอกมันถึงกับตายเลยนะ แล้วก็ถึงมีช่วงหนึ่งมันจะเขียนเลยว่า don't try this at home อืม เขียนเลยนะครับมันไปทำเองไม่ได้ อยู่ดีๆเนี่ยเคยมีเด็กจับน้องตัวเองเล็กๆอ่ะสแลมลงกับพื้นอย่างเงี้ยคิดว่าอ้าวก็ไม่เป็นไรนี่ว่าใส่ทูมสโตนพายไดเวอร์เอาหัวปากลงไปเงี้ยเด็กเขาพิการขึ้นมาทำไงอ่ะใช่ไหมฮะหรือไม่ก็วิ่งโค้ดไลน์ ครับ ตู้มขึ้นไปเงี้ย อ่าฮะ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องบอกเขาอะ อืม แต่ว่าหลายคนที่พอฟังนัตติงแล้วบอกเสียอรรถรสอันนี้นัตติงก็ต้องยอม เพราะว่าเราจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยมันเรื่องจริง ครับ ขับไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันคือเกมโชว์มันโชว์อะ เอ๊ะไหนได้คุยเรื่องพวกนี้เองขออนุญาตเอาเรื่องนี้ให้จบเลยได้ไหมอยากรู้อีกอันหนึ่งแล้วพวกท่าไม้ตายของนักมวยปล้ำต่างๆ เนี่ย มันรุนแรงขนาดนั้นจริงไหมนะติงครับเช่นผมเอาอะไรดีเจคเดอะสเน็กโรเบิร์ตถ้าเกิดใครจำได้ DDT มันเอาช็อต DDT มา แต่มันจะมีนำร่องก่อน ครับ นำร่องก็คือการที่จะก่อนจะช็อต DDT จะต้องโค้ดไลน์ตุ่มแล้วก็พอคู่ต่อสู้ลงไปนอน ก็ขึ้นมาแล้วก็กระตุกป๊อบกระตุก DDT ลงไปหักคอ ครับ จริงๆถ้าคุณทำเพลินๆเนี่ยบางทีไอ้คู่ต่อสู้อ่ะมันยังไม่ได้เตรียมตัวจะลงมันก็อาจจะฝืนหรือขืนตัวเงี้ยมันอาจจะเกิดอันตราย แต่ทีเนี้ยมันก็จะรู้กันว่ามันจะทำแล้วนะก่อนแล้วตามด้วยอันนี้ ใช่ มันมีคิวที่จะบอกกัน อย่าง Undertaker เนี่ยเขาจะใส่ท่าทูมสโตนพายไดเวอร์เขาก็จะต้องไต่เชือกก่อนไต่เชือกแล้วก็กระโดดลงมาทุบเสร็จถึงจะใส่หรือจะใส่ท่าไม้ไต่ท่าลาสไลน์ก็จับยกขึ้นแล้วก็ทิ้งลงมาครับมันจะได้รู้ว่ากูเตรียมตัวตายได้แล้วนะนึกออกไหมมันจะได้รู้หรือฮองโฮแกนนะฮองโฮแกนมันเจ็บตรงไหนนะครับไอ้ฮ้องเนี่ยฮองโฮแกนท่าไม้ไต่คืออะไรนะเล็กด็อปเล็กด็อปใช่ไหมเอาขากระโดดฟาดเข้านี่ทิ้งไอ้คู่ต่อสู้ลงไปนอนแล้วก็ทิ้งลงไว้ที่คอแล้วก็กด3เลยใช่แต่ในความเป็นจริงเนี่ยฮองโฮแกนทิ้งขาเนี่ยคือเอาตรงข้อพับอ่ะครับเอาก้นตัวเองลงฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาเท้าตัวเองลงอีกฝั่งหนึ่งส่วนไอ้ตรงคอที่คู่ต่อสู้นอนอยู่อ่ะก็งอนิดนึงให้ไม่โดนหรือโดนน้อยลงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กดแต่เป็นท่าไม้ตายใช่ท่าไม้ตาย ซึ่งมันไม่ได้เจ็บแต่มันเป็นท่าไม้ตายที่คุณต้องขึ้นทะเบียนกับ WWE กับเจ้าของสังกัดอ่ะว่าจะใช้ท่านี้นะนำร่องอย่างนี้นะแล้วอาจจะใช้ท่านี้ก็ต่อเมื่ออะไรแล้วเรียกท่านี้ว่าอะไรเรียกให้มันวิวัฒมาหลาหน่อยวิวัฒมาหลาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้แล้วทุกคนจะรู้ว่าถ้าจะโดนอย่างเงี้ยก็ต้องนำร่องด้วยอะไรคือต้องมีคิวมาก่อนบอกกันใช่คือจะปล้ำกันยังไงก็ได้108,900แต่ว่าพอถึงตรงส่วนเนี้ยก็จะต้องยุติแล้วเขาเดี๋ยวนี้มันทันสมัยกว่านั้นคือมันจะกำหนดระยะเวลาอย่างนักติงไปภาคเนี่ยรอเขาถ่ายทอดสด3ชั่วโมงตั้งแต่สตาร์ท7โมงเสร็จ10โมง10โมงสแมคดาวน์7โมงเสร็จ9โมงแล้วต้องจบตรงนั้นจะปล้ำให้ยืดเยื้อไม่ได้เพราะว่าเวลาแอร์ไทม์มันแพงมันจะต้องกำหนดเวลาครับแล้วต้องจบเท่านี้ใช่แล้วใครล่ะใครจะกำหนดกรรมการสมมติว่าคู่นี้มันเขียนดาวล็อกมันเขียนไว้เลยเขียนโปรแกรมไว้เลยเขียนโบชัวไว้เลยว่าคู่นี้ปล้ำกี่นาทีคู่นี้ปล้ำกี่นาทีพอใกล้เวลาปุ๊บกรรมการจะใส่เอียร์โฟนอยู่ที่หูเนี่ยไอคนที่เป็นผู้กำกับอยู่ข้างบนก็จะบอกแล้วเฮ้ยได้เวลาแล้ว
กรรมการก็จะมาสะกิดนักมวยปล้ำบนเวที ได้เวลาแล้วพอได้แล้วนั่นแหละนักมวยปล้ำก็จะดำเนินการเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจะไม่เออร์เลอร์เท่าที่ควรไม่มีเออร์เลอร์นอกจากบางทีนักมวยปล้ำมันเกิดผิดคิวหรืออะไรเงี้ยเออร์เลอร์ก็จะไปตัดทอนเอาเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันจะเป็นแบบทุกอย่างคนที่อยู่บนเวทีเนี่ยคือผู้กำกับเวทีคือกรรมการไม่ได้มีอะไรเนี่ยฮะทุกอย่างถูกกำกับไว้หมดแล้วใช่กรรมการเนี่ยสำคัญนะเป็นตัวส่งอาวุธเป็นตัวบอกคิวเป็นตัวไอกรรมการเนี่ยแสบเป็นนักแสดงด้วยนะใช่แล้วบางทีกรรมการต้องโดนลูกหลงใช่แล้วยืนทำแล้วโดนต้องลงไปนอนมองไม่เห็นหรือกรรมการต้องมองไม่เห็นกรรมการต้องซื่อบวกบื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็แล้วแต่คือจะเป็นสิ่งที่เวลาใครที่ดูมวยปล้ำแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินคือเพราะฉะนั้นเนี่ยณติงก็จะไม่ซีเรียสเรื่องการพากย์มวยปล้ำก็จะสบายเพราะเรารู้อยู่แล้วในขณะที่กีฬาอื่นเนี่ยไม่ได้เลยมันเป็นจริงจังเราจะไปเล่นไม่ได้ครับโอ้ยนี่วิ่งมาโอ้ยตัวนิดเดียววิ่งมาโอ้เป้าเลียดดินคือมันตัวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปบอกเขาคือเราจะไปเขาก็ไม่ได้เราจะไปอะไรก็ไม่ได้แต่มวยปล้ำมันคือโชว์มันคือเอนเตอร์เทนใช่เอนเตอร์เทนเพราะฉะนั้นมันก็จะสนุกเราแสดงว่าเวลาณติงภาคกีฬาที่เป็นกีฬาจริงๆกับการภาคมวยปล้ำผมเชื่อว่าก็จะไม่เหมือนกันไม่เหมือนแต่บรรยากาศแต่เรื่องของ acting ใช่ของณติงก็จะสนุกเหมือนเดิมสนุกโดยทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ถึงขนาดที่ว่าอย่างภาควอลเลย์มันก็ต้องเอาตามที่เราเห็นน่ะหรือภาคตะกร้อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแพ้ชนะกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมี acting ของมันเนี่ยโอ้โหแค่นี้ก็สะใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องมีหยอดกันประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเป็นมวยปล้ำมันก็จะโอ้โหอะไรกันเนี่ยเฮ้ยออกมาได้ไงวะเนี่ยอะไรมันก็จะเป็นคนละเรื่องกันเพราะว่ามันไม่ได้อะไรที่คือเราก็จะมีสไตล์ของเราแค่นั้นเองครับแล้วอีกอันหนึ่งแล้วถึงขออีกอันเดียวอยากรู้อย่างมวยปล้ำเนี่ยในความทรงจำนะติงนะมันก็จะมีแบ่งฝ่ายนะแล้วติงพูดแล้วธรรมะกับอธรรมครับมันแบ่งกันยังไงครับหรือว่ามันก็ถูกวางนั่นแหละหรือมันยังไงถูกวางอย่างตอนนี้ไอ้โคดี้โรสเนี่ยหรือจอห์นซีนาเนี่ยไม่มีทางเป็นฝ่ายอธรรมเลยเป็นพระเอกตลอดกาลแต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีคนเขียนสตอรี่คนเขียนบทซึ่งคนนี้สำคัญแล้วต้องดูเลยนะว่ามันยังไงครับเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็จะมีการหักหลังกันเจ้าโอเว่นเริ่มอิจฉาโคดี้โรสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไปทุบโคดี้โรสแล้วก็แรนดี้ออตตันไม่พอใจคือมันจะมีการเขียนแล้วก็เชื่อจะโยงไปสู่ทัวร์นาเมนต์ศึกใหญ่ไก่ศึกรอสแมกดาวน์เนี่ยเป็นศึกที่เขาเรียกปูครับเหมือนกับเราแนะนำร้านอาหารว่าร้านอาหารนี่อร่อยมันเดินทางยังไงก็เอารอสแมกดาวน์เนี่ยเป็นคนแนะนำเสร็จแล้วพอศึกใหญ่ก็คือร้านที่เราเข้าไปกินแล้วเราก็จะบอกว่ารสชาติมันดีหรือไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แสดงว่านักมวยปล้ำแต่ละคนเนี่ยหมายถึงว่าก็เพื่อนกันก็คือเพื่อนกันและจะถูกวางไว้แล้วว่าเดี๋ยวนายเนี่ยอยู่ฝั่งธรรมะนะเป็นคนดีนะใช่นายอยู่ฝั่งอธรรมนะใช่แต่เดี๋ยวจะมีบางวันเนี่ยบางช่วงเวลาซีซั่นเนี่ยนายจะต้องกลับตัวจากอธรรมกลายมาเป็นธรรมะแต่มันจะต้องมีสตอรี่มีที่มาที่ไปใช่อยู่ดีๆจะมาเป็นอธรรมทันทีก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสตอรี่ว่าอิจฉาริษยาสตอรี่ว่าเป็นเพราะเองเป็นคนอย่างเงี้ยกูเลยไม่อยากจะอยู่กับมึงครับรู้ไหมหรือแล้วสตอรี่นั้นน่ะมันจะติดตัวไปพอสมควรนะครับอย่างอีเวนท์ที่มันมาปล้ำเมืองไทยครับรู้ว่าก็จะดูว่าคนสนใจเยอะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเดอร์เทคเกอร์มาเพราะฉะนั้นเปิดตัวไม่ได้เลยอันเดอร์เทคเกอร์ก็ต้องหลบไปใครถามว่านัตติงอันเดอร์เทคเกอร์อยู่ไหนไม่นอนโรงแรมนี้เหรอนัตติงเห็นปะไม่มันนอนอยู่ประชาวัดดอนเราต้องบอกเลยจริงๆอันเดอร์เทคเกอร์เพื่อให้เข้ากับคาแรคเตอร์ของเขาอย่างเงี้ยเหรอมาถึงเนี่ยไม่ได้เปิดเลยไอเลมิเซโอใส่หน้ากากเดินมาแต่กลางคืนเล
ถอดหน้ากากขึ้นรถตุ๊กๆไปได้ไปเที่ยวเยาวราชเที่ยวอะไรได้ เพราะมันใส่หน้ากาก ตอนมันใส่หน้ากากมันเดินมา แต่พอมันออกถอดหน้ากากไม่มีใครรู้เลย ไม่มีใครรู้ดิไปไหนก็ได้ นึกว่าเด็กเข็นผัก ใช่ไหมเพราะมันก็แต่งตัวอะไรของมันไปคือคาแรคเตอร์แล้วอีกอย่างหนึ่ง ครับ อยู่ด้วยกันไม่ได้ นัตติงกับคุณเอนัตติงเป็นอธรรมคุณเอเป็นธรรมะแล้วดันทะลึ่งมานั่งคุยกันไม่ได้ตอนนี้มันต้องคนละค่ายกันเจอกันต้องสู้กันทันทีเฮ้ยคนมองเยอะเว้ยเอาซะหน่อยวะเอามาทุบทับแล้วก็แยกต้องมีคนแยกเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่ออะไรเพื่อเรียกตลาดว่าเฮ้ยให้คนสนใจมันจริงนะแต่มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะติงถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดาไม่ถูกว่าอยู่ธรรมะหรืออธรรมอะไรเงี้ยมีไหมมีนะใช่ไหมแต่น้อยก็มีพอถึงอธรรมแสบก็คือแสบบางกลุ่มก็เป็นกลุ่มเทาเอนจอยครับคือเทาแบบคนชอบไว้อย่างเงี้ยก็มีใช่ยุคผมเนี่ยถ้าเกิดผมเคยเห็นจำได้ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้แล้วไม่เคยเห็นเปลี่ยนฝั่งนะฮองโฮแกนไม่เคยอยู่อธรรมเลยมีไหมอธรรมจริงไหมแสบตอนแรกๆเลยฮองโฮแกนเนี่ยเคยตอนแรกๆมันก็เป็นอธรรมนะแต่พอมาเป็นพระเอกเนี่ยก็โอ้โหแหมชักทายใช่ไหมแต่ตอนที่มันเป็นตัวแสบไปเป็นหัวหน้าหน่วย NWO ไงเดินใช่เดินมานะมีสกอตฮอลเควินแนทฮองโฮแกนมาโชแมนมีใครต่อใครเดินมาโอ้โหแสบทำเป็นตัวแสบแล้วเดินต้องไม่ให้เหมือนชาวบ้านคนเลวต้องเดิน หน้าต้องไม่ให้คนหน้าออกไปอย่างนั้นเลยครับนั่นแหละใช่แต่ถ้าเป็นคนดีมาทักตบมือรูปมือวิ่งออกมาหน่อยอะไรเงี้ยสัมผัสมือทักทายบนเวทีแต่ถ้าอยู่บนเวทีถ้าเป็นตัวแสบเดินมานี่ต้องค่อยๆแยกเขี้ยวหน้าไม่เป็นคนแล้วพอขึ้นเวทีไปคว้าไมค์มาสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือด่าคนดูก่อนสมมติว่าปล้ำฟิลาเดลเฟียก็ไอ้ฟิลาเดลเฟียเมืองโคตรเหม็นขี้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนเกลียดเข้าไปใหญ่คนด่าคนโห่เข้าไปนั่นแหละจำได้ใช่ฮองโฮแกนเคยยุคผมจะยุคนั้นแหละนะติงยุคแบบเนี้ยแล้วก็มีตัวยักษ์อะไรนะบิ๊กโชอังเดรไจแอนนี่ทำเนาะอังเดนี่ไม่มีโอกาสเป็นคนดีเท่าไหร่ ด้วยคาแรคเตอร์แล้วก็ด้วยตัวเขาใหญ่เขาจะต้องเป็นศัตรูกับไอตัวพระเอกอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีบางครั้งที่เขาอาจจะเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็มีผมมีคำถาม2 อันครับนะติงในเมื่อคนที่เขาเข้าไปดูในฮอลล์เมืองนอกนะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามวยปั้มคือ entertainment sport ใช่หรือคนไทยเองก็ตามแล้วทำไมมวยปั้มแบบเนี้ยทำไมมันถึงฮิตจังเลยครับในยุคหนึ่งก็เขารู้ว่ามันเป็น entertainment แต่อย่าลืมนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยอเมริกาเขากลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยคือคนอเมริกาครับคนอเมริกาที่อยู่ในอเมริกาครับแล้วก็รายได้เข้ามาจากตั๋วที่คนดูเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะใช้ทำอะไรเขาจะเอาใจเฉพาะคนดูอเมริกาเช่นด่าคนในสนามเพื่อให้คนเกลียดแล้วเพื่อให้คนเชียร์ฝั่งตรงข้ามที่เราด่าหรือเราจะทำคือเขาจะเอาใจคนอเมริกาเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าคนจะได้เข้ามาดูแล้วพอมาดูเนี่ยมันมาผ่อนคลายมวยปล้ำเนี่ยมันมาเหมือนกับรายการที่มันมาผ่อนคลายความตึงเครียดเขาส่วนใหญ่คนที่อเมริกาใช้แรงงานถูกไหมฮะมันก็มาผ่อนคลายคือมาดูกับครอบครัวบ้างมาดูกับเพื่อนบ้างแล้วก็มาเหมือนมาปลดปล่อยมาด่าไอ้คนที่เราไม่ชอบมันด่าได้ชูป้ายด่าได้อะไรได้แบบเราไม่ชอบใครเราก็ด่าตรงนั้นเหมือนมาระบายใช่แล้วถ้าไประบายข้างนอกอาจจะโดนกระทืบหรือโดนจับ ใช่ไหมฮะแต่ดูในนั้นไม่มีนั่นแหละแล้วการดูมวยปล้ำมันเหมือนดูหลายอย่างในตัวเดียวกัน1การเปิดตัวมันเหมือนคอนเสิร์ตเพลงเปิดตัวนี่ใช้วง Motorhead บ้างใช้วง Limp Bizkit บ้างใช้วงใหญ่
เปิดตัวเล่นแค่เพลงเดียวมันมาตั้งวงอ่ะใช่ไหมเปิดวงของ Undertaker วงของ Triple H อย่างเงี้ยแค่เพลงเดียวหรือการเปิดตัวนักมวยปล้ำจะออกมามีพลุแสงสีเสียงตุ้มตามออกมาเป็นโอ้โหใหญ่โตบางทีมีถึงขนาดเอารถเข้ามาได้เอาอะไรเข้ามาได้แบบยิ่งใหญ่มากนะฮะอันนี้ก็เหมือนดูคอนเสิร์ตครับอีกอย่างหนึ่งเหมือนมาดูซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ก็คือโอ้โหมันเหินเวหากระโดดตุ้มตามปล้ำมันเหมือนตัวแทนของเราครับใช่ไหมไอ้นักมวยปล้ำที่เราเชียร์เหมือนตัวแทนของเราแล้วมันสู้กับเขาสู้กับฝั่งตรงข้ามแล้วคาแรคเตอร์อีกอย่างคือมันเหมือนมาปลดปล่อยเพราะเราเนี่ยมันเป็นคนใช้แรงงานมันโดนกดขี่จากเจ้านายครับมันจะมีช่วงที่สโตนโคลด์ สตีฟ ออสตินเป็นตัวแทนผู้ใช้แรงงานเลยครับสู้กับนายทุนคือวินส์แม็กแมนมันก็จะด่าวินไอ้ซักนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปไอ้สโตนโคก็ชูนิ้วป้องไอ้คนดูก็ชอบชูนิ้วครับไอ้WWEก็ขายนิ้วเลยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจับตลาดถูกต้องมันจับตลาดถูกต้องมาดูตัวแทนของเราสู้กับอีกกลุ่มหนึ่งโดยเราไม่ได้เจ็บตัวแต่เราเป็นฝ่ายแหกปากมาดูคอนเสิร์ตมาดูซูเปอร์ฮีโร่มาดูโชว์แล้วมันมาได้ปลดปล่อยทุกอย่างสะใจใช่ทุกอย่างคือฉะนั้นมวยปล้ำมันก็เลยจะกลายเป็นเอนเตอร์เทนที่คนดูใหญ่โตแล้วก็เม็ดเงินมวยปล้ำของอเมริกานี่มหาศาลโอ้โหมหาศาลมากครับแล้วพอคนดูอเมริกาคือเราดูไลฟ์สดเนี่ยปล้ำสดเนี่ยถ่ายทอดทุกวันของเขาวันจันทร์กับวันศุกร์ถ่ายทอดเสร็จปล้ำเสร็จปั๊บเขาอัดเทปขายทั่วอเมริกาในสัปดาห์ถัดไปครับขายคือตามช่องอเมริกาเนี่ยดูก็เขาก็จะเวลาตัดเทปเนี่ยเขาก็จะดูว่าช่องไหนเด็กอันเดอร์13ช่องไหนโอเวอร์15 18อะไรเงี้ยคือแต่ถ้าใครดูไลฟ์สดเนี่ยหรือ Pay Per View เนี่ยมันจะดูเต็มหมดแต่อันเนี้ยมันก็จะอัดอย่างนี้แล้วก็จะขายโฆษณาได้ในทีวีอเมริกาอีกสัปดาห์นึงถึงจะขายออกนอกประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเราดูเต็มที่เราจะเอาดูแบบเร็วสุดถ้าเราอยู่เมืองไทยครับเร็วสุดคือสัปดาห์ที่3หลังจากที่เขาแข่งสดไปแล้วใช่หลังจากสัปดาห์ที่3ครับแล้วไอ้สัปดาห์ที่3เนี่ยหลังจากแข่งสดเนี่ยอันนั้นคือเราดูทูวิชั่นนะครับทูวิชั่นนี่เร็วสุดนะแต่ถ้าเป็นประเทศอื่นมันก็ต้องไปตัดซอยอีกสัปดาห์ที่4อย่างสิงคโปร์มาเลฮ่องกงเนี่ยดูสัปดาห์ที่4แสดงว่าพอหลังจากเขาจัดกัน1ครั้งเขาก็จะมีกระบวนการที่ไปขายต่อคือทั่วโลกใช่แต่ก่อนจะออกไปถึงทั่วโลกเนี่ยสัปดาห์ที่3นะคนอเมริกันต้องดูก่อนอันนี้เป็นจดกฎหมายอเมริกาเลยอะไรก็ตามของอเมริกาเนี่ยอเมริกาต้องได้ดูก่อน1ดูสดไลฟ์สดแล้วก็ Pay Per View 2ถ้าเป็นเทปอเมริกาต้องดูก่อนประเทศอื่นอเมริกาต้องดูก่อนเผื่อมันเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวอะไรด้วยแต่อันที่3กว่าจะฉายก็ต้องมีการเซ็นเซอร์อะไรถึงจะส่งไปต่างประเทศเนี่ยถ้าเร็วสุดเลยเอาทูวิชั่นเนี่ยสัปดาห์ที่3เพราะว่าพอเขาส่งปั๊บเราพอรับฟีดจากดาวเทียมตอนนี้มีดาวเทียมนะสมัยก่อนยิ่งอันนี้อีกนะต้องหิ้วขึ้นเครื่องส่งม้วนเทปไปอันนี้พอฟีดลงมาปั๊บเนี่ยก็ถึงจะมาอัดเข้าสู่กระบวนการของทูส่งมาวันพุธนัดติงภาควันพฤหัสวันเสาร์ออกทูเร็วสุดนะแต่ถ้าเป็นประเทศอื่นอีก1สัปดาห์เพราะเขาก็จะมาอย่างเงี้ยถ้าเป็นวิดีโอยิ่งกว่านี้อีกแต่ก่อนขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องก็อีกสัปดาห์นึงวิดีโอมาถึงปั๊บมาถึงจะหิ้วไปเลยไอ้มาสเตอร์เทปเนี่ยหิ้วมาปั๊บมาถึงก็รอเลยของนัตติงเนี่ยวิดีโอสแควร์เนี่ย30กว่าคนเนี่ยนั่งรอเลยนัตติงภาคเฮ้ยมาแล้วอุ้มขึ้นมาในนั่งภาคก็ภาคเสร็จปั๊บหมดม้วนแรกตัวว่าหมดม้วนแรกปั๊บ
เอาม้วนขึ้นไปไอ้ที่เหลือวิ่งขึ้นไปเปิดเทปอ่ะ ครับ ปับประมาณ100 กว่าเครื่อง เอามาสเตอร์เทปฉายไอ้นี่ก็ copy ไป ก๊อปปี้ไป อ่าฮะ 100 กว่าเครื่องกี่รอบไม่รู้ แล้วก็ก๊อปปี้เสร็จปุ๊บส่งไปที่คนเซ็นเซอร์ก็จะมี2 คนแรกก็คือเขียนบทก่อน ครับ เขียนที่นัตติงพูดเนี่ยจะ ครับ พูดอะไรก็แล้วแต่พูดฮัทเชยจามเจอมันเขียนหมดนะเขียนเสร็จแล้วส่งให้ตำรวจ ส่งให้กองปราบตำรวจเขาดูบ้างไม่ดูบ้างอะไรก็แล้วแต่ดูเสร็จปั๊บเขาถึงจะปั๊มตา อนุญา ให้ ต สแตมป์แล้วก็ปั๊มอนุญาตเสร็จเรียบร้อยเขาถึงจะส่งกลับมาอันนี้ก็แพ็คระหว่างนั้นน่ะระหว่างรอก็ทำปกทำอะไรละแพ็คเพื่ออะไรเรียบร้อยมาถึงก็อัดปุ๊บนี่คือมาสเตอร์เทปหมดเลยนะอัดแล้วก็หิ้วส่งไปให้ตามศูนย์วิดีโอก็เหมือนเดิมปั๊มให้สมาชิกเช่า ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะสมาชิกกว่าจะได้เช่าเนี่ยดีเลย์อาจจะเลทไปประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนเพราะฉะนั้นมวยปล้ำมันก็จะอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนแบบนี้ ใช่แล้วคนเช่าเนี่ยก็บางทีก็ไม่ว่างจะไปเช่าก็ต้องรออีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในเมืองไทยล่ะครับณติงภาคมาตั้งแต่ยุคไหนนะฮะ WWF ตั้งแต่ NWA เลย NWA เลยมาทุกยุคเลยนะทุกยุคเลยสำหรับคนไทยนะแฟนมวยปั้มชาวไทยนะที่ณติงภาคมายุคไหนน่าจะเป็นยุคที่แบบฮิตที่สุดรุ่งเรืองที่สุดของมวยปั้มก็ยุคตอนที่อยู่ทูวิชั่นตอนนั้นมันจะมีจอห์นซีน่ามียุคทูเดี๋ยวนะครับณติงขออนุญาตครับทูวิชั่นเนี่ยคือหลังจากวิดีโอหลังจากซีดียุคแรกเป็นม้วนวิดีโอใช่แล้วมาซีดีใช่แล้วก็มา True Vision ซีดีกับ True Vision เนี่ยมาพร้อมๆคู่กันประมาณช่วงปีไหนนะติงจำได้ไหมฮะน่าจะปี4 กว่าก็จะมีจอห์นซีน่ามีใครUndertaker ใช่มีThe Rock ด้วยไหม The Rock ด้วยใช่ไหมใช่The Rock จอห์นซีน่า Undertaker มีเยอะอ่ะแต่ปลายแล้วนะเจคเดอะสเน็กก็จะเลิกละครับนะอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมีตัวแสบก็จะมีพวกบิ๊กโชว์มาโชว์แมนมาละมาโชว์แมนก็มาเกือบจะท้ายแล้วฮองโฮแกนยังอยู่ลิกแฟร์ยังอยู่ใช่ลิกแฟร์ก็ยังอยู่ปล้ำยัน60-70แสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่ามวยปั้มบ้านเราที่รุ่งเรืองที่สุดน่าจะเป็นยุค True Vision ครับรุ่งเรืองสุดแล้วสำหรับตัวนัตติงเองล่ะครับที่ภาคมาในมวยปล้ำแต่ละยุคนัตติงว่ามวยปล้ำยุคไหนของนัตสนุกสุดสำหรับนัตติงจริงนัตติงสนุกทุกยุคเลยแต่ว่าถ้าจะเอาสนุกสุดก็ต้องยุค True Vision เพราะว่าถือว่าไวสุดวัยในที่นี้คือทุกอาทิตย์มันจะมีเรื่องต่อเนื่องทุกอาทิตย์เลยแล้วทูวิชั่นเขาจะอย่างที่นัตติงบอกอ่ะมันจะเลทแค่3 วันหลังจากปล้ำ3 ถึง 4 วันอย่างปล้ำเพราะฉะนั้นนัตติงจะรู้เรื่องราวก่อนคือนัตติงจะไม่รับสื่ออันอื่นเลยที่ใครจะมาบอกว่าใครปล้ำใครอะไรอย่างเงี้ยแต่นัตติงก็จะรับจากเนี้ยคือจะดูเหมือนดูพร้อมๆกับหลานๆนี่แหละเราพากไปแล้วก็ดูไปทุกวันนี้ยังมีคนส่งข้อความมาไหมครับจดหมายคงไม่น่ามีแล้วล่ะยังมีคนส่งข้อความมาหาณติงไหมครับในเรื่องของมวยปล้ำมีครับทุกวันนี้ณติงก็ยังทำเพจกับลูกชายทำเพจ619 by ณติงเนี่ย619ก็ย่อมาจากไอ้ท่าไม้ตายของเลมิเซโอเนี่ยมันเป็นแอเรียโค้ดบ้านเขาอ่ะที่บ้านเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็ณติงก็ทำไปเพจนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของมวยปล้ำล้วนๆก็คุยเรื่องมวยปล้ำครับแล้วก็คุยกันคนก็จะเข้ามาเยอะแยะดูแล้วณติงก็ทำคลิปมวยปล้ำทำอะไรไปไม่ได้กันท่าไม่ใช่เป็นท่ามวยปล้ำนะแต่ก็ทำเป็นคลิปว่าวันนี้ถ้าหลานอะไรมีคนถามณติงครับวันนี้ระหว่างโกเบิร์กกับใครเดี๋ยวกับบล็อกเลสเนอร์สมมุติณติงว่าใครชนะครับอย่างเงี้ยณติงก็บอกว่าบล็อกเลสเนอร์ชนะเพราะอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสำหรับตัวณติงเองที่ภาคมาแบบเจอนักมวยปั้มอยู่ในเขาเรียกอะไรจอภาคมาทุกยุคเลยเนาะถ้าแบบเอาแบบผมขออย่างนี้ได้ไหม
นักมวยปั้มที่ณติงว่าแบบชอบสุดเลย จะชอบด้วยเหตุผลอะไรก็ได้นะ จะเท่จะเก่งจะเลวจะอะไรเงี้ยสัก3 คนณติงชอบใครที่สุดมีไหมมีสับ3อันดับในดวงใจไหม ก็มีครับ มีฮ่องโฮแกน ฮองแกนนี่คืออันดับ3หรืออันดับ1อันดับ1อันดับ1เอา2ก่อนเดี๋ยวจะถามทีละคน อันเดอร์เทเกอร์ Undertaker อันดับ3จริงนะติงชอบชอนไมเคิล ชอนไมเคิลทำไมถึงเป็นฮองโฮ แต่จ แก ริ น งๆชอบหลายคน ฮะ เจ้าลิกแฟร์ก็ชอบ ริกแฟร์ผมว่าเขาแบบกวนดี เขาลิกแฟร์ก็ชอบ ครับ นะครับชอบหลายคนแต่ว่าก็อย่างให้เรียงอย่างเงี้ย ครับ มันนึกได้ตอนนี้นะฮะ ทำไมถึงชอบฮองโฮแกนมาเป็นอันดับ เพราะว่ามันเป็นนักมวยปล้ำเอนเตอร์เทนคนออกมาทักทายใช่ไหมฮะเช็คเรตติ้งอย่างงู้นอย่างนี้นิสัยส่วนตัวดีไม่ดีไม่รู้ ครับ นะฮะ ฮะ อย่างเงี้ยก็เอนเตอร์เทน ครับ ก็เหมือนพวกธรรมะทั่วๆไปอ่ะอย่างเดอะล็อกอย่างใครต่อใคร ค จ รับ อห์นซีน่าแต่ว่าฮองโฮแกนมันมารุ่นแรกนะติงก็เลยชอบ แล้ว Undertaker ล่ะครับเหตุผลที่ อันเดอร์เทเกอร์มันเท่ นิ่งนะ ใช่มันเท่มันออกมามันน่ากลัว อ่า ปิดตาเตอกลับออกมา แต่พอเขาเปลี่ยนเป็นคาแรคเตอร์อเมริกันแบดแอสเป็นคนรักชาติเขาก็เท่เขาขี่มอไซค์ออกมาถือธงบิดมอไซค์โอ้มันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง ฮะ แล้วเขาก็อยู่กับวงการมวยปล้ำมาตลอด ครับ เขาให้เขาทำเป็นผีก็เป็นอะไรเขาก็ทำอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็ต้องชอบเขา แล้วอันดับ3ชอนไมเคิลนี่โผล่มาได้ยังไงเราแทบจะ จริงชอนไมเคิลน่ะนัตติงอาจจะชอบเขาเพราะว่าเขาจะเป็นคนคอยคือเป็นคนรักองค์กรรักมวยปล้ำ ครับ เขาเป็นทีแรกเขาเป็นตัวแสบนะเป็นคน ใช่ ที่โอ้โหที่เมาหยำเปในชีวิตจริงเขาก็ทำอย่างนู้นอย่างนี้ ครับ แต่พอเขาอ่ามีภรรยา คือธรรมดามันตอนขี้เมามันก็คงจะมีอะไรของมันนะเละเทะนะครับ แต่พอมันมีเป็นตัวเป็นตนมันมีครอบครัวเขาไปเข้าศาสนา หมายถึงว่ากลายเป็นคนเคร่งศาสนา กลายเป็นคนที่จากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ก่อนเขาอาจจะเละเทะอย่างนี้พอแต่เขาเป็นคนแล้วเขาปล้ำเขาได้รับบาดเจ็บหนัก ครับ เหมือนเอดส์เหมือนแลนดี้ออตตันเหมือนใครต่อใครที่บาดเจ็บจนหมอไม่ให้ปล้ำหลังเขาเนี่ยเจ็บมาก แต่ว่ายุคหนึ่งเนี่ย WWE มันจะเสื่อมอ่ะมันไม่มีนักมวยปล้ำที่จะสู้ค่าย WCW ได้หรือไม่มีใครอะไรได้ชอนไมเคิลซึ่งยังมีสัญญาอยู่เนี่ย ครับ เขาเจ็บแต่เขาต้องมาช่วยเข้าทีมกับไอ้ Triple H เป็น Degeneration X ครับ เข้าทีมเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะทำให้ WWE เนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วเขาก็ฝืนสังขารฝืนความเจ็บเนี่ยขึ้นปล้ำบ้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ จนกระทั่งเขาอาการบาดเจ็บเขาดีขึ้นเขาก็ปล้ำเขาก็อะไร แล้วเขาจะมีหน้าที่เผด็จศึก หมายถึงว่าปิดบัญชีของคนที่จะเลิกคนที่จะรีไทร์อย่างตอนที่ริกแฟร์จะรีไทร์หรืออันเดอร์เทเกอร์รีไทร์เนี่ย ครับ เขาจะเป็นคนขึ้นไปปล้ำ อ่า แล้วที่ทำให้นัตติงชอบเขาก็คือเขาให้ความเคารพนักมวยปล้ำอย่างริกแฟร์เป็นรุ่นพี่อย่างอะไรเงี้ยครับเขาไม่อยากให้ริกแฟร์เลิกอ่ะ ครับ หรือคนทั่วๆไปก็ไม่อยากแต่ริกแฟร์มันถึงเวลาแล้ว ครับ มันอายุ60กว่าแล้วมันก็อยากจะรีไทร์มันก็ปล้ำแมตช์สุดท้าย ให้ชอนไมเคิลเนี่ยชนะด้วยการใส่สวิตชินมิวสิกคือท่าเขาเนี่ยท่าแบ็คคิกเนี่ย ครับ เตะเข้าคางริกแฟร์กวักมือเรียกไอชอนไมเคิลมันก็ร้องไห้ไปมันคืออินอ่ะมันเข้าไปในบทบาทเนี่ย ครับ ริกแฟร์มันก็จะเลิกแล้วแหละจะเลิกรีไทร์แล้วจะเลิกแล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันอะไรอาวรณ์มันก็ร้องไห้แล้วมันก็บอกให้เล่นงานมัน ครับ มันนั่งให้เล่นงานไอชอนไมเคิลมันต้องเล่นงานตามบทมันก็ต้องพูดคำว่า I'm sorry แล้วก็เตะพอเตะปั๊บริกแฟร์ลงไปนอนร้องไห้แหละชอนไมเคิลก็ต้องกดไปร้องไห้ไปแล้วก็ชนะ
ชนะเสร็จมันก็เดินออกมันคือมันเป็นอาชีพของคนที่รักในอาชีพ คือนักติงที่ชอบนักมวยปล้ำเนี่ยไม่ได้ชอบเพราะว่าฝีมือไม่ได้ชอบเพราะอะไร แต่ว่าชอบเพราะว่าเขารักในบทบาทในอาชีพ เขาศรัทธาเขาซื่อสัต ใช่ ย์กับ เขา มัน ซื่อสัตย์ต่ออาชีพเขาศรัทธาในการเป็นนักมวยปล้ำไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามเขายังมีความรู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลที่ว่าใครก็ตามที่ยังอยู่ในอาชีพคุณเอยังอยู่ในอาชีพพิธีกรยังอยู่ในอาชีพของการจัดรายการนัตติงยังอยู่ในอาชีพของการพากย์เราก็ชื่นชอบนัตติงตอนเป็นครูนัตติงก็ชื่นชอบความเป็นครูรักในความเป็นครูใครอยากจะให้ไปทำอย่างอื่นนัตติงยังอยากเป็นครูทุกวันนี้ก็ยังเป็นครูอยู่ก็ยังเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่จุฬานะฮะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นใหญ่เป็นโตอะไรแต่เราชื่นชอบในสิ่งที่เรามีอยู่เราชื่นชอบเราก็พอใจอย่างเงี้ยครับแล้วชอนไมเคิลมันก็ออกมาให้เห็นอันเดอร์เทเกอร์ที่นัตติงบอกฮองโฮแกนที่นัตติงบอกก็ได้เห็นแล้วครับว่าเขาพอใจในอาชีพของเขานั่นแหละครับสิ่งเหล่านี้มันสอนเราโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะถูกต้องตอนเนี้ยเราถือว่ามวยปั้มอาจจะซาไปในบ้านเราหน่อยเนาะนัตติงเนาะซาไหมในบ้านเราตอนแรกมันไม่ซาแต่พอทูวิชั่นเขาหยุดเหมือนมันก็จะเงียบๆไปใช่มันก็เงียบเพราะว่าคนติดทูวิชั่นเยอะแล้วก็บังเอิญตลาดของไอซีดีของวิดีโอเทปมันไม่มีแล้วมันก็เลยจะไม่มีมวยปล้ำให้ดูแล้วก็มันก็ยืนหายไปเลยแล้วนัตติงคิดว่ามวยปล้ำมันจะกลับมารุ่งเรืองกลับมาฮิตอีกครั้งในบ้านเราอีกไหมในมุมนัตติงคิดครับเพราะว่ามันเป็นกีฬาเอนเตอร์เทนมันไม่ได้เหมาะเฉพาะแค่คนแก่เด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นทำไมนัตติงถึงคิดเพราะว่าตอนที่เขาหยุดไปเนี่ยมันก็หายไปเลยนะนัตติงก็ไม่รู้ว่ายังไงต่อมาทีบอร์ดแบน 3BB เขาเปิดช่องกีฬาขึ้นปรากฏว่าเขาก็ซื้อกีฬามาอย่างเงี้ยฟุตบอลบาสเบิร์ดทุกอย่างเขาก็ซื้อมาแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาซื้อมาคือติดมาด้วยก็คือมวยปล้ำเขาก็ซื้อมวยปล้ำ WWE มาเขาซื้อมา2ตัวเองคือรอกับ SmackDown ศึกใหญ่เขาก็ไม่ซื้อปรากฏว่าพอเข้ามาคนที่มาเป็นสมาชิกเขาเนี่ยเหมือนดูทรูแล้วเขาก็มาเช็คดูปรากฏว่าเรตติ้งมวยปล้ำดีที่สุดคนดูเยอะเป็นเบอร์1เลยนัตติงกับลูกชายเจ้าปอก็เลยพากกับเขามาตั้งแต่เขาเริ่มแรกจนกระทั่งเขาปัจจุบันเขาก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่มีมวยปล้ำเขาก็อยู่ไปอย่างนี้ครับอันที่สองอันสุดท้ายวันหนึ่งนะศึก Elimination Chamber ทางทีบอร์ดแบนไม่รู้เขาคิดอะไรขึ้นมาเขาไปขออนุญาต WWE ขออนุญาตฉายกึ่งถ่ายทอดสดออกช่องโมโน29โอ้โหคนดูกันเต็มเลยดูกันแบบหนึ่งมันอาจจะเป็นกีฬาที่แปลกๆที่คนไม่ได้เห็นมานานอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคนก็ยังชอบแล้วก็ยังคิดถึงมวยปั้มอยู่ตลอดเหมือนกันทุกรุ่นทุกยุคครับคือมันจะแล้วก็มวยปล้ำมันก็โตขึ้นในตัวของมันด้วยในการผลิตของ WWE นะครับเขาไม่ได้อยู่ของเขาละเขาไปรวมกับบริษัท TKO บริษัทนี้คือทำไอ้มวย MMA UFC ไปทำ UFC เขาไปรวมกันละเป็นเจ้าของเดียวกันคือซื้อหุ้นWWE ก็มีหุ้นหนึ่งแล้วก็ UFC ก็มีรวมกันเนี่ยเป็นเขารวมกันเป็นบริษัท TKO ขึ้นมามันก็จะใหญ่ขึ้นพอใหญ่ขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ายังไงมีขุมกำลังมีทุนในการที่จะทำอะไรให้มันดูพัฒนาขึ้นไปใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่น่าจะเลิกฮิตในเร็ววันไม่น่าจะเลิกเพราะว่าขนาดไอ้ UFC เขาทำคนกำลังฮิตมากนัตติงก็เป็นคนแรกนะที่พาก MMA ในเมืองไทยเขาก็ฮิตถึงขนาดที่ว่ามันกระจายไปทั่วโลกในเมืองไทยก็มี
มีหลายองค์กรขึ้นมามีมีวันแชมเปี้ยนชิพมีอะไรอย่างเงี้ย ครับ ในมวยกรงหรือกระทั่งมวยไทย อือหือ การต่อสู้ของจริง แต่มวยปล้ำก็ยังมีอยู่ อืม แล้วณปัจจุบันเนี้ยประเทศซาอุดีอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเจ้าชายชอบมาก ครับ ขอศึกใหญ่หนึ่งศึก โอ้ คาวจู อ่า ไปปล้ำโดยให้เงินมหาศาลเป็นปีที่5นะมั้ง า คือเขาบอกว่าจัดเลสเซนเมเนีย ครับ 10 ครั้งยังไม่เท่าไป รา จั ย ด ได้จากอันนี้ครั้งเดียว รายได้จากกษัตริย์ ซาอุ เจ้าชายซาอุ1 ครั้ง โอ้โห ล่าสุดเนี่ยเขาจะมีขึ้นในต้นเดือนหน้า อืม เขาจะเอาแชมป์ในอเมริกาไม่มีนะครับแชมป์รอกับแชมป์สแมกดาว เรามาเจอกัน มาเจอกันไม่มี จริงเหรอ มัน แต่อันนี้คือเขาจะทำให้ เขา เกิด ให้ ขึ้น ไปเจอที่นู่นโดยการเป็นชิงเข็มขัดคาวจู โหเหมือนสร้างแบบเข็มขัดใหม่ขึ้นมาเลย ใช่ แล้วมันข้อจำกัดก็เยอะนะที่นั่นอ่ะมันเป็นเมืองศาสนา อย่างผู้หญิงจะแต่งตัวล่อแหลมไม่ได้ ครับ ต้องมิดชิด ก็ อ่า เอา ครั เขา บ จะแล้วเขาจะเลือกเลยว่าจะเอาใครไปปล้ำ select ได้เลย เลือกเลยว่าจะเอาใครอย่างเงี้ย โอ้ยแสดงว่าจริง ๆ แล้ว พัฒนาการความฮิตของตัวมวยปั้มมันก็จะมันไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆไป มั ของ ไป มัน เรื่อยๆเลยนะ ไปของมันเรื่อยๆ น่าสนใจ เพราะฉะ น่า เรา ติด จะไม่ ตา ได้ ม ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันไม่ฮิตมันฮิตของมันยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่า ของเราไม่ได้ต่อเนื่อง ครับ แล้วก็ในอนาคตคือในปีหน้าอันนี้นัทติงบอกได้เลยว่า Netflix เขาซื้อลิขสิทธิ์ เรียบร้อยแล้ว ของ WWE Worldwide เนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วเขาจะเอามาฉายในเมืองไทย อืมหือ ก็ต้นปีหน้าร อติดตาม ต้องรอติดตาม สำหรับแฟนเพลงแฟนเพลงสำหรับ มิตรรักแฟนเพลง เม็ดและแฟนเพลงชาวมวยปล้ำทั้งหลายแหล่ ต้องรอติดตามดูว่ามวยปล้ำมาอยู่ Netflix แล้วเดี๋ยวมันจะฮิตขนาดไหนเนาะ ใช่ใช่ นะครับ แต่เขาก็คาดว่าคือในเรื่องของธุรกิจน่ะนัทติงว่าถ้า Netflix เขาไม่คิดว่ามันจะบูมเขาคงไม่ซื้อลิขสิทธิ์ ครับ ซึ่งมันแพงมากแล้วลิขสิทธิ์เนี้ยเขาไม่ให้ WWE ขายให้ใครเลย อืม เขาซื้อครบเซตไปเลย อ่า ไม่ขายให้ใครเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อแน่ว่าการจะใช้เงินมหาศาลในการซื้อลิขสิทธิ์แบบเนี้ยเขาคง มั่นใจละ ใช่เขาศึกษาดูละคงไม่กล้าเสี่ยง ถ้าเอาวันแรกที่นัตติงได้เริ่มภาคมวยปั้มวันที่นัตติงได้ไปคุยกับทางวิดีโอสแควร์นะผมนับจากวันนั้นแล้วกันนะ ได้ครับ จนมาถึงวันเนี้ยนัตติงภาคมากี่ปีแล้วจำได้ไหม โอ้โห เอามวยปล้ำอย่างเดียวนะ ไม่นับการเป็นนักพากย์กีฬานะ น่าจะมี40อ่ะ 40 ปี ครับ ผมถามส่วนตัวของนัตติงได้ไหมครับ ภาคมา40 ปีกับมวยปล้ำความสนุกหรือว่าเสน่ห์หรือสิ่งที่ทำให้นัตติงรักกีฬามวยปล้ำมากที่สุด คืออะไร ก็คือได้ดูมวยปล้ำนัตติงก็ได้ดูมวยปล้ำเหมือนกับหลานๆนั่นแหละ ครับ ได้ดูพร้อมๆกันได้อะไรก็เหมือนคือนัตติงก็เหมือนไปภาคกีฬาทั่วๆไปอะครับ แต่ว่าในมวยปล้ำมันมีสตอรี่มีเรื่องราว มีอะไรให้เราสามารถมาคุยกันอย่างเงี้ยได้เป็นวันๆได้ ครับ มีอะไรที่ทำให้เราได้รู้จักคนนู้นคนนี้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันบอกไม่ได้หรอกครับว่ามันยังไง เพียงแต่ว่ามันก็คงจะซึมซับเข้าไปในตัวของนัตติงเหมือนกัน ครับ นั่นแหละ เคยเบื่อบ้างไหมครับ ภาคมวยปล้ำ ไม่เคยเบื่อเลยครับ ไม่เคยเบื่อภาคอะไรเลยอะไม่เคยเลย เพราะเราคือคนที่เราชอบ เราทำอะไรก็ตามที่เราชอบอ่ะ เราจะไม่เบื่อ เราทำอะไรที่เราไม่ฝืนเราก็จะไม่เบื่อ แล้วก็มันนัตติงเคยภาคถึงขนาดที่ว่า อย่างตอนที่อยู่ทูวิชั่นเนี่ย ครับ เป็นนิ่วในถุงน้ำดี ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด ครับ ต้องถอดสายน้ำเกลือออกมานั่งภาคเลสเซนเมเนียก็ต้องทำคือนอนนั้นนอนอยู่โรงพยาบาลต้องใส่สายน้ำเกลืออะไร ครับ หมอเขาตัดสายน้ำเกลือแล้วก็หิ้วปีกมานั่งภาคก็ทำแต่ถามว่าทำไมก็เราไม่เบื่อว่าเราชอบ อะไรก็ตามที่เราทำแล้วเราชอบในสิ่งที่เราทำแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ให้ร้ายใครไม่เป็นพิษเป็นภัยนะเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่เราทำเราก็ทำทุกวันเนี้ยอายุนัตติงอะนะ69แล้วจะ70แล้ว ครับ แต่ไม่เคยคิดว่าตัวเอง
แก่ที่จะทำอะไรเลย อ่า ยังมีความสุขกับงานทุกครั้งครับ สิ่งที่นักติงชอบอ่ะมีไม่กี่อย่างในโลกอ่ะสอนหนังสือนักติงก็ชอบนักติงก็ยังสอน2ภาคกีฬา ครับ ภาคมวยปล้ำก็ท ครับ ำนะครับ ก็แค่นั้นฮะ อ่า ไม่มีอะไร แต่ว่าเอาจริงๆนะอย่างที่นาติงพูดตอนแรกเลยนะว่าถ้าเราจะบอกว่าพวกมวยปั้มที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ WWF โน่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามที่เรามีความทรงจำอ่ะต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้มวยปั้มมันฮิตในเมืองไทยเนี่ยก็เสียงของนาติงนี่แหละมันคือส่วนสำคัญมากๆที่ โอ้โห ทำให้เราแบบสนุก enjoy คือนาติงจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกำลังพากย์แทนใจเราอ่ะโหยกรรมการมันไม่ดูเลยมันไม่เห็น ใช่ นาติงเขาจะแบบว่าใส่ คือ ใส่ มันออกมาจากตัวนักติง นั นั่นแห ต ละ ติงเขาจะใส่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันทำให้เราเหมือนนัตติงอ่ะเป็นนักพากย์ที่พากย์แทนความรู้สึกในขณะที่เรากำลังดูมวยปั้มตอนนั้นๆนะครับแล้วมันก็จะมีความทรงจำเต็มไปหมดรวมไปถึงความสนุกเหล่านั้นอ่ะผมว่ากีฬาในที่เขาทำโชว์มาก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการพากย์อ่ะของนัตติงอ่ะมันคือความทรงจำของพวกเราไปแล้วอ่ะที่มันทำให้มวยปั้มมันฮิตได้ขนาดเนี้ยเนอะ ครับ เน คือ อะ นักติงจะมีความสุขทุกครั้งอะครับที่เจอคนทัก แล้วก็จะพูดว่าโตมากับเสียงนักติง หรือนักติงเนี่ยทำให้เขามีความรู้สึกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีความสุขทุกครั้งแล้วก็จะมีความประทับใจอย่างตอนที่อยู่ทูวิชั่นก็จะมีจดหมายมาบอกขอบคุณแม่เขาเนี่ยเป็นผู้สูงอายุและอยู่คนละวัยละอย่างเงี้ยครับจดหมายก็จะมาบอกว่าขอบคุณนักติงนะที่ทำให้แม่เขาเนี่ยไม่เป็นโรคซึมเศร้าอีกต่อไปคือเขาเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าลูกหลานมันพูดกันคนละภาษา เขาก็ไม่อยากจะคุยกับคุณย่า ครับ ในขณะที่เพื่อนคุณย่าก็หายไปหมดอ่ะนึกออกไหมคนที่เคยคบกันสมัยก่อนโทรศัพท์ มีแต่แค่โทรศัพท์ แต่ไอเรื่องไลน์เลยอะไรไม่มี ครับ ก็นั่งซึมอยู่ทุกวัน พอเขาเอามวยปล้ำเช่าวิดีโอมาให้ดู แล้วก็มีทูวิชั่นตอนนั้นจดหมายมาที่ทูวิชั่นแม่ก็นั่งดูยิ้มไปคนเดียว เขาก็ไปทำงานอย่างตัวเขาอ่ะก็ไป ครับ ทำงานอย่างไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วง เราวิดีโอให้แม่เปิดดูเอามวยปล้ำทูวิชั่นทุกวันเสาร์อาทิตย์ หรือเขาจะมีดีเลย์ไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ เขาจดหมายมาขอบคุณนัตติงจำทุกคำพูดที่เขาพูดได้ก็นัตติงยังมีความรู้สึกเราก็มีความสุขครับนั่นแหละ พวกเราเองก็มีความสุขเหมือนกันครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนาติงนะครับที่เป็นเสียงอยู่ในความทรงจำแล้วทำให้ เราอ่ะมีความสุขกับมวยปั้มมา มันจนมันกลายเป็นอีกหนึ่งกีฬาถึงมันจะเป็น entertainment sport ก็ตามแต่มันเป็นกีฬาที่ทั้งฮิตแล้วก็อยู่ในความทรงจำแล้วก็ที่สำคัญมันมาจากนาติงด้วยเหมือนกันขอบคุณนะครับนาติง ขอบคุณมากค ข รั อบคุณครับ ครับขอบคุณรายการด้วยนะครับที่ทำให้นัตติงได้มาพูดในความในใจจริงๆนัตติงก็ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ